우리 같이 합독하신 말씀으로 죽은 자와 산 자의 주라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 하겠습니다. 우리 온라인, 오프라인 같이 예배드리신 분들, 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. 하나님은 당신에게 영원의 축복을 주셨습니다. 조건이 있다면 하나입니다. 우리 그 조건을 우리의 신앙 고백으로 하겠습니다. 마태복음 16장 16절의 말씀입니다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 예, 오늘 제목이요. 죽은 자와 산 자의 주입니다. 여러분, 이 세상에서 쉽게 얘기할 수 있는 말씀이 아니죠. 일단 죽은 자라고 하면 죽음을 얘기하면 세상의 사람들은 거의 다 관심 갖기를 원하지 않고 이야기하기를 원치 않습니다. 그러나 우리가 이 사실은요, 반드시 알아야 되는 내용입니다. 그러기 위해서 저와 여러분들이요, 먼저 일상을 보면은 일상은 다시 말하면 우리의 평상시의 삶, 매일의 삶입니다. 우리는 듣는 것이 가장 중요하고 시작이죠. 근데 이 듣는 것을 보면은요, 내가 원하는 것만 듣는 것이 있어요. 내가 원하는 것만 듣는다는 얘기는 뭐냐면 마치 그건 어린아이 같은 겁니다. 이 땅에 우리는 살면서 뭔가를 들어야 되는데 그 듣는 것들 중에요, 내가 원하는 것만 듣는 수준은 어린 아이와 같다는 거죠. 우리는 뭘 들어야 되느냐? 들어야 될 것을 들어야 되는 겁니다. 들어야 될 것을 듣는다는 것이 뭐냐? 당연히 복음의 말씀을 우리는 들어야 돼요. 이사야 48장 16절에 보면은요, 너희는 가까이 와서 하나님의 말씀을 들으라고 하십니다. 우리가 하나님 앞에 가까이 가면 갈수록 하나님은요, 우리에게 더 자세한 말씀을 주시는 거예요. 이스라엘 백성들이 430년간 노예됐을 때 그 사실을 하나님은요, 아브라함에게 말씀하셨었어요. 바벨론 포로 생활 70년을요, 미리 하나님은 이사야 선지자에게 미리 말씀하셨어요. 우리가 가까이서 무엇을 들어야 되느냐? 하나님 가까이서 하나님의 말씀을 들어야 돼요. 그러니까 들어야 될 것을 들어야 된다는 겁니다. 그러면 어느 날이요, 이 말씀이 들려지기 시작하는 겁니다. 그래서 말씀이 들려진다는 것은 이제 그 말씀 아니면 안 되는 거예요. 곧 진짜 그 말씀이 나의 힘이 되고 답이 되는 거예요. 그래서 우리는 그 듣는 것부터가 시작입니다. 그럼 우리가 듣기만 합니까? 또 보기도 하지 않습니까? 이거 역시 원하는 것만, 우리가 원하는 것만 봐서 되겠습니까? 우리가
보아야 될 것을 보아야 되는 เรา 겁니다. ต้องมองนะคะหรือว่าควรเห็นในสิ่งที่เราต้องเห็น 보아야 될 것이 뭡니까? อะไรคือสิ่งที่เราควรเห็นคะ 저와 여러분들이요, 복음의 말씀을 듣고 이 말씀 속에 있으면요, ถ้าเราฟังพระเจ้าของเขาเสร็จแล้วแล้วเราอยู่ในพระเจ้า 기도는 할 수밖에 ถ้า 없어요. เราอยู่แบบนี้เนี่ยการอธิษฐานมันเกิดขึ้นอัตโนมัติ 복음은 예수 그리스도가 복음인데 ข่าวประเสริฐก็คือพระเยซูตัวเป็นพระคริสต์ 그 그리스도가 이 땅에 오신 것은 แล้วการที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกนี้ 마귀의 일을 멸하러 오셨기 ทร 때문에 งเสด็จมาเพื่อทำลายงานของมัน 마귀는 하는 일이 แล้ว 뭡니까? การงานของมันซาตานเนี่ย 하나님을 불신하게 만들기 때문에 ก็คือการทำให้มนุษย์เนี่ยไม่เชื่อฟังพระเจ้า 우리는 기도할 수밖에 없는 เพราะฉะนั้น 거예요. เราถึงต้องอธิษฐาน 왜 하나님이 우리로 하여금 기도하게 แล้ว 하십니까? ทำไมพระเจ้าถึงให้เราอธิษฐาน 응답을 주시기 ก็ 위해서거든요. เพื่อที่จะประทานคำตอบให้กับเรา 그래서 우리는 뭘 봐야 ดัง 되느냐? นั้นเราถึงจะต้องมองอะไร 응답을 봐야 되는 เราต้อง 거예요. มองที่คำตอบ 응답을 보게 되면 어떻게 เมื่อ 되느냐? เราเห็นคำตอบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีก 남들이 못 보는 것을 보는 เรา 겁니다. จะเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น 다른 사람들과 우리가 똑같이 보는데 มองในเรื่องเดียวกันนี่แหละกับคนอื่นที่คนอื่นมอง 그 보는 게 แต่ 달라져요. การมองของเราเนี่ยแตกต่างออกไป 같이 드라마를 본다고 드라마를 보는 게 아니에요. ดูดราม่าดูซีรีส์เรื่องเดียวกันแต่ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกัน 그 드라마를 통해서 우리가요, นั้นผ่านการซีรีส์ 복음으로 재해석되어지는 เรา 겁니다. จะทำการวิเคราะห์ใหม่เรื่องเขา 그게요, 보여지는 거예요. ซึ่งสิ่งนี้เราเรียกว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้เรา 그게 우리가요, และเรา 응답받는 방법이고 비결입니다. นี่คือเคล็ดลับแล้วก็เป็นวิธีการที่จะให้เรา 그러면 또 우리가 보는 것만 있느냐? 우리가 또 하는 것이 있잖아요. ต่อมาเรามีแค่สิ่งที่เราต้องเห็น 원하는 것만 한다? ถ้าเกิดว่าเราทำแค่สิ่งที่เราอยากทำ 우리가 해야 될 것이 많은데, จริงๆมันมีเรื่องที่เราควรทำเยอะเลย 하여야 할 것이 있는데, มันมีเรื่องที่เราจะต้องทำ 그걸 빼놓고 우리가 내가 원하는 것만 하는 그 사람은요, เกิดเราไม่ทำสิ่งที่เราควรทำแล้วจะทำแค่สิ่งที่เราต้อง 우리가 그런 사람을 두고 뭐라고 얘기하느냐? เราเรียกคนแบบนี้ว่าเป็นใครรู้ไหมคะ 성인 아이라고 얘기를 เรียกว่า 합니다. เป็นเท่าทารกนะคะ 아이가 원하는 것을 할 때는 그래도 이해가 돼요. ถ้าสมมติเป็นเด็กเนี่ยเราต้องการทำ 근데 성인인데, 어른인데 อันนี้โตละเป็นผู้ใหญ่ละ 여전히 아직도 자기가 원하는 것만 한다? แต่ก็จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยู่เหมือนเดิม 성인인데 아이처럼 사는 เรา 거예요. ก็จะเรียกว่าเป็นเท่าทารกนะคะเป็นผู้ใหญ่ 그래서 우리는 그런 경우를 두고 성인 아이라고 얘기를 하는 เรา 겁니다. เห็นคนที่เป็นแบบนี้นะคะเราก็เรียกว่าเป็น 우리는 원하는 것을 하는 것이 하는 수준이 아니라요. ระดับของเราไม่ใช่ระดับของการทำ 하여야 될 것이 무엇인지를 찾는 เรา 겁니다. ต้องอยู่ในระดับที่อะไรคือสิ่งที่เราควรท 하여야 될 것이라는 건 뭐냐? ำอะไรคือสิ่งที่เราควรทำ 남들이 하지 못하는 것을 하는 거예요. ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ท 남들이 하지 못하는 것이 뭐냐? ำและอะไรคือสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ 다른 사람을 살리는 겁니다. คือการขอสู้คนอื่น 곧 전도지요. นั่นก็คือการ 그래서 저와 여러분들이요, ดังนั้นพวกเรา 이 사실을 알면 ถ้าเกิดว่าเรารู้จักความจริงนี้ 우리가 하는 것은 하는 것이 아니라 되어지는 것을 체험하는 거예요. สิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราทำนะแต่เราจะมีประสบการณ์กับสิ่งที่พระเจ้าทรงทำหรือเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้เกิดขึ้น 그래서 여러분들이 진정으로 듣는 것이 뭐고 และขอให้เรารู้นะคะว่าการฟังการที่ 보는 것 하는 것이 뭔지를 เรา 알면 ต้องรู้นะคะถ้าเรารู้ถึงการที่เรามองเห็น 이것이 하나님이 우리에게 주시는 축복인 เรา 겁니다. จะรู้ได้ว่าทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่เป็นพระพรที่พระเจ้ามอบให้กับเรา 근데 중요한 것은 뭐냐면요, แต่สิ่งที่สำคัญคือว่ามันคืออะไร 이 축복을 받지 못하면 ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับพระพรตรงนี้ 우리는 พวกเรา 다른 말로 하면 그건 พูด 저주예요. แบบอีกคำหนึ่งนะคะการไม่ได้รับพระพรก็คือการถูกสาปแช่ง 이 땅은 축복 아니면 저주지 그 중간은 없다는 แต่โลก 겁니다. ไม่มีตรงกลางนะคะไม่พระพรก็ถูกสาปแช่งเลย 그래서 저와 여러분들이요, ฉะนั้นพวกเราทุกๆคน 우리 일상 가운데서 ในชีวิตประจำวันของเรา 가장 우리 삶 속에 있는 거지만 แน่นอนเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้ว 여기서 먼저 답을 찾으셔야 แต่ 돼요. อย่างแรกคือเราต้องพบคำตอบในเรื่องนี้ก่อน 그러기 위해서 우리가 죽은 자와 산 자를 보면은요, แล้วต่อมาในเนื้อหาข้อที่หนึ่งให้เรามาดูในเรื่องของคนตาย 죽은 자 곧 죽음은요, ในเรื่องของคนตายนะคะหรือวงเล็บความตาย 최소한 우리가 อย่างน้อย 죽음에 대해서 얘기하고 죽은 자에 대해서 얘기를 เว 하려면 ลาที่เรานะคะต้องการที่จะพูดเรื่องของความตาย 세상과 우리를 위해서 이 땅에 오셔서 죽었다가 살아나신 그리스도를 알아야 된다고 เรา 생각합니다. ต้องรู้จักพระเยซูคริสต์นะคะผู้ที่เสด็จมาสิ้นพระชนม์เพื่อเราเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อเราเราต้องรู้จักพระองค์
말해서 이 세상과 우리를 위해서 죽으러 오신 그리스도를 알아야 หรือพูดใหม่อีกทีนึงคือเราต้องรู้จักพระเยซูคนแทนเราแทนโลกนี้ 우리가 최소한 죽음에 대해서 죽은 자가의 뜻에 대해서 말씀을 할 수 있는 เรา 거죠. ถึงจะสามารถมาพูดนะคะให้โฆษณาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องออกความตายได้ 죽으러 오신 그리스도는 พระเยซูคริสต์ผู้ที่เสด็จมาเพื่อสิ้นพระชนม์ 과연 누굽니까? พระองค์ทรงเป็นใครกันแน่ 안 보이는 하나님이 보이는 하나님으로 오신 พระ 분이에요. องค์เป็นใครเป็นพระเจ้าที่ตามองไม่เห็นและเสด็จ 말씀이 육신이 되어서 오신 บอก 분이에요. ว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าเนี่ยได้บังเกิดเป็นมนุษย์ 하나님의 아들로 พระองค์ทรงเสด็จมาในฐานะผู้บุตรของพระเจ้า 그 누구든지 구원할 수 있도록 가장 낮은 모습으로 오신 พระองค์ 분이에요. เสด็จมาในสภาพที่ต่ำต้อยที่สุดเลยเพื่อที่จะ 그분은 죽으러 오셨지만은 พระองค์ผู้นี้เสด็จมาเพื่อสิ้นพระชนม์ก็จริง 부활하실 것을 แต่พระองค์ 약속하셨고 보여주셨어요. ได้สำแดงให้เห็นและสัญญาแล้วว่าพระองค์จะเป็นขึ้นมา 십자가를 지시기 전에 제자들을 변화산으로 데려가셔서 ก่อนที่พระองค์จะถูกดึงบนไม้กางเขนพระองค์ได้พาเราสาวกของพระองค์ 부활한 모습, 승천할 모습을 보여주셨어요. และสำแดงให้เห็นถึงสภาพกายที่พระองค์จะเป็นขึ้นมา 그리고 약속대로 십자가에서 죽으신 พระ 겁니다. องค์ก็ได้สิ้นพระชนม์จริงๆนะคะตามคำสัญญาเลย 그래서 사도행전 2장 36절에 보면 ถ้าเราดูกิจการบทที่2ข้อที่36 십자가에서 죽으신 이 예수를 두고 เราเรียกนะคะพระเยซูคริสต์ผู้ถูกดึงบนไม้ 하나님이 이 예수를 주로 그리스도로 พระเจ้าเนี่ยทรงเรียกว่าองค์พระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าและเป็นคริสต์ 인정하신 และ 거예요. เจ้าทรงรับพระองค์ให้เป็นแบบนั้น 그래서 죽으러 오신 이 그리스도, พระเยซูคริสต์นะคะผู้เสด็จมาเพื่อสิ้นพระชนม์ 그리스도를 이해해야 되는 이유가 뭐냐? เหตุผลที่เราจะต้องเข้าใจพระองค์นั้นเพราะอะไร 인간은요, เพราะว่ามนุษย์เรา 죽을 수밖에 없는 존재이기 때문에 เป็นตัวตนที่ต้องตายอย่างเลี่ยงไม่ได้ 죽을 수밖에 없는 이 인간을 위해서 เพื่อมนุษย์เนี่ยที่จะต้องตายอย่างเลี่ยงไม่ได้ 이 땅에 죽으러 오신 พระอง 거예요. ค์ถึงเสด็จมาในโลกใบนี้เพื่อตาย 왜 인간이 죽을 수밖에 ทำ 없습니까? ไมมนุษย์ถึงตายอย่างเลี่ยงไม่ได้ 원죄로 인해서 죽을 수밖에 없고 ก็เพราะบาปดั้งเดิมทำให้ตายอย่างเลี่ยงไม่ได้ 그 원죄를 가져다 준 사단으로 인해서 และก็เนื่องจากซาตานนี่แหละที่เอาบาปดั้งเดิมมาให้ 결국 죄를 짓고 원죄 가운데 지옥 갈 수밖에 없는 배경으로 살기 때문에 인간은 죽을 수밖에 없는 거죠. เพื่อใช้ชีวิตโดยมีภูมิหลังเป็นบาปดั้งเดิม 이 죽을 수밖에 없는 인간은요, แล้วมนุษย์ที่ต้องตายอย่างเลี่ยงไม่ได้นี้ 이 땅에서의 삶이 어떤 삶이냐? ชีวิตที่อยู่ในโลกเป็นชีวิตแบบไหน 마태복음 15장에 ถ้า 보면요, เราดูนะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่15 예수님의 제자들이 เป็นเรื่องราวของสาวกของพระเยซู 떡을 먹는데 손을 씻지 않는 ที่ 겁니다. กำลังทานอาหารนะคะทานขนมปังแบบนี้ 그러니까 바리새인들이 하는 얘기가 นี่ก็เป็นเรื่องที่ฟาริสีที่พูดออกมา 어떻게 장로들이 세운 전통을 지키지 않고 당신네 제자들이 ว่า 손을 씻지 않고 떡을 먹을 수 ทำให้สาว 있습니까? กของพวกท่านเนี่ยจึงละเมิดคำสอนที่สืบทอดมา 그러니까 예수님께서 말씀하시는 พระ 거예요. เยซูก็เลยตรัส 먹은 음식은 ว่าอาหารที่กินเข้าไป 아무리 더러워도 ไม่ว่ามันจะเข้าไปแบบไหน 나오기 때문에 더럽지 않다. มันยังไงถูกขับถ่ายออกมาฉันมันเลยไม่สกปรก 그 속에 있는 것이 더럽다. แต่สิ่งที่สกปรกคือสิ่งที่อยู่ข้างใน 원죄로 인하여 이미 타락하고 사단의 종로를 타고 지옥의 배경을 갖고 사는 사람은요, บรรดาผู้คนนะคะที่ตายแล้วโดยบาปดั้งเดิมพวกคนที่เป็นแบบนี้ 그 상태 그대로 있으면 계속해서 점점 더러워져 가는 ถ้า 겁니다. ปล่อยให้สภาพตัวเองเนี่ยอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะสกปรกมากขึ้นไปเรื่อยๆ 그걸 우리는 창세기 3장에서 시작됐기 때문에 창세기 3장의 문제라 그러는 거예요. ฉะนั้นจุดเริ่มต้นของตรงนี้นะคะเริ่มต้นจากมันเป็นปัญหาของพระธรรมบทที่ 이렇게 죽을 수밖에 없는 인간으로 끝나면 인간은요, 가장 불쌍한 거죠. 3มนุษย์นะคะที่จบชีวิตลงแบบนี้เนี่ย 그래서 우리 인간에게는요, 이 죽음에 대한 소망이 있어야 แต่สำหรับ 됩니다. มนุษย์แล้วถึงจำเป็นจะต้องมีความหวังในเรื่องของการตาย 그걸 우리가요, นั้นสำหรับเรา 구약의 율법과 오늘 말씀 중에서 ถ้า 보면은요, เราดูในพระชนะวันนี้นะคะที่อ่านไปกับ 구약에는 부정한 음식과 정한 음식을 나누었어요. ในพระคัมภีร์หนึ่งเนี่ยจะมีการแบ่งแยกระหว่างอาหารที่สะอาดกับอาหารที่เป็นมลทิน 정한 음식만 먹고 부정한 음식은 먹지 못하도록. ก็บอกว่าให้เราเนี่ยทานอาหารที่สะอาดเท่านั้น 근데 그리스도께서 이 땅에 오셔서 แต่หลังจากที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกนี้ 이 율법을 완성시키셨어요. พระองค์ได้ทำให้ธรรมบัญญัติเนี่ยสมบูรณ์แล้ว 그래서 이제 더 이상 แล้วต่อจากนี้ไป 음식을 부정한 음식과 정한 음식으로 나눌 이유가 ก็ 없어요. จะไม่มีเหตุผลถึงการแบ่งแยกเรื่องของอาหารว่า
그럼 이것이 의미하는 이유가 뭐냐? เหตุผล 의미가 뭐냐? เรื่องที่เกิดขึ้นหรือความหมายของเรื่องนี้คืออะไร 정한 음식과 부정한 음식의 의미는요. ความหมายที่แท้จริงของอาหารที่สะอาดและอาหารที่เป็น 곧 유대인과 이방인의 그 담을 무너뜨리는 겁니다. คือเป็นการพูดถึงเรื่องนะคะของกำแพงระหว่างอิสราเอลกับคนต่างชาติ 다시 말해서 유대인만 선택받은 선민이고 이 구원받은 자가 아니라 หมายพูดใหม่อีกทีหนึงไม่ใช่แค่ชนชาติอิสราเอลที่ถูกเลือก 유대인이기 때문에 이방인이기 때문에 구원받고 구원받지 못하는 것이 아니라 ไม่ใช่แยกว่าเอาเป็นยิวก็เลยได้รับความรอดแล้วไม่ใช่ยิว 누구든지 그리스도를 믿는 자는 แต่หมายความว่าใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ 누구든지 주를 부르는 자는 구원받는다는 ไม่ว่าใครก็ 겁니다. ตามที่ร้องออกพระนามของพระองค์ก็จะรับความรอด 그래서 유대인이 이방인이 문제가 아니라 ปัญหามันไม่อยู่ที่ยิวเป็นยิวหรือเป็นคนต่างชาติ 오직 길이요 진리요 생명 되시는 그 한 길, 그 새로운 길만이 구원받는 유일한 길이라는 พระ 겁니다. องค์กำลังจะบอกว่ามีแค่ทางเดียวเท่านั้นเป็นทางที่ได้ความรอด 그래서요, ฉะนั้น 여전히 이 사실을 모르고 창세기 3장 가운데 있는 사람은 죽은 자고 ดังนั้นสำหรับผู้คนนะคะที่ยังอยู่เหมือนเดิมที่ไม่รู้จักพระองค์เขาก็ยังคงเป็นคนที่ตายอยู่ 오직 그리스도가 새로운 길이라는 사실을 아는 자는요, แต่ใครก็ตามที่รู้จักหนทางเส้นใหม่ที่เป็นพระเยซู 죽었던 자입니다. เขาคือคนที่เคยตายไม่ใช่คนที่ตาย 다시 말하면 หรือพูดใหม่อีกทีหนึ่ง 우리는요, พวกเราทุกคน 그리스도가 십자가에서 죽으실 때 우리가 같이 십자가에 ตอนที่พระเย 죽고 ซูคริสต์นะคะถูกตีลงไม้กางเขนที่ตายลงไม้กางเขนแล้วเราตายร่วมกับพระองค์ 그리스도가 부활하셨을 때 우리도 같이 부활한 ตอน 겁니다. ที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเราก็เป็นขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ 그래서 죽은 자의 뜻이 무엇인지를 아셔야 แต่ 돼요. เราถึงต้องรู้ความหมายนะคะของการเป็นคนตาย 그렇다면 แล้ว 또 ต่อมา 산자라는 건 뭐냐? ต่อมาในข้อที่สองคนเป็นนะคะคนเป็นหรือผู้ที่มีชีวิต 누가 산자냐? ใครคือคนเป็น 죽은 자 같으나 คนเป็นเนี่ยคือคนที่ดูเหมือนเป็นคนตาย 죽은 자 같으나 산자가 진짜 แต่ 산자입니다. แท้จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนเป็นแล้วก็เป็นคนเป็น 고린도후서 6장 9절에 보면요. ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมของโครินธ์บทที่6ข้อที่9 죽은 자 같지만 산자라 그랬어요. เขาบอกว่าดูเหมือนเป็นคนที่ตายแล้วเป็นคนที่มีชีวิต 분명히 우리가 아는 스테반은 สเตเฟนนะคะที่เรารู้จักกันดี 죽었습니다. เขาตายไปแล้ว 근데 진짜 스테반이 죽었습니까? แต่จริงๆแล้วเขาตายจริงๆเหรอคะสเตเฟน 하나님은 그 스테반을 죽었다 그러지 않고 잔다 พระ 그랬어요. เจ้าไม่ได้บอกนะคะว่าสเตเฟนตายแต่พระเจ้าบอกว่าเขาหลับ 지금도 스테반은 งั้นตอนจนถึงตอนเนี้ยสเตเฟน 모든 교회의 ไม่ว่าจะเคลื่อนจากไหนนะคะทุกเคลื่อนจาก 모델이 되는 분이에요. ก็เป็นโมเดลนะคะของ 결코 그분은 죽은 자가 ฉะ 아닙니다. นั้นเขาเนี่ยถึงไม่ใช่คนที่ตาย 우리가 그리스도와 함께 죽었다면 ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยตายร่วมกับพระคริสต์ 그 사람은 죽은 자 같지만 คนคนนั้นอาจจะดูเหมือนว่าเป็นคนที่ตายไป 사실은 진짜 แต่ 산자지요. แท้จริงแล้วเขาเป็นคนที่เป็นอยู่เป็นคนที่มีชีวิตอยู่ 또 누가 진짜 산자냐? แล้วต่อมาใครอีกที่เป็นคนเป็นจริง 매일 죽는 자가 คน 산자입니다. เป็นก็คือคนที่ตายทุกๆวันนั่นคือคนเป็น 고린도전서 15장 31절에 보면요. ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่15ข้อที่ 바울은 날마다 죽노라 그랬어요. เปาโลบอกเลยว่าเขาเนี่ยข้าพเจ้าตาย 사도 바울이 누굽니까? อัครทูตเปาโลคือใครคะ 예수님 이후로 복음을 가장 많이 이해했다는 사람이 คนที่เข้าใจข่าวประเสริฐนะคะลองมาจากพระเยซู 나는 매일 죽노라. ก็คือเปาโลเนี่ยแหละที่เขาบอกว่าเขาตายทุกวัน 그 죽으니까 산 거예요. เพราะการตายของเขาทำให้เขามีชีวิต 그렇다면 저와 여러분들이 사는 방법은 뭐냐? งั้นวิธีการที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้คืออะไรคะ 정말로 말장난이 아니라 우리는 매 시간 죽어야 อัน 돼요. นี้ไม่ใช่คำพูดเล่นนะคะแต่ว่าเราต้องตายทุกชั่วโมง 그게 진정으로 사는 นั่น 길입니다. คือทางรอดที่แท้จริงของเรา 내가 죽지 않으면 เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ตาย 이 땅은요 ในโลกนี้ 살 수 있는 방법이 เรา 없어요. ไม่มีวิธีการอื่นแล้วที่เราจะมามีชีวิตอยู่แบบ 내가 잘한다고 เราบอกว่าเราทำได้ดีเหรอ 잘할 것도 없지만 내가 잘한다고 되는 세상도 아니고 มันไม่ใช่โลกที่จริงๆมันก็ไม่มีอะไรที่เราทำได้ดีแหละแต่ว่าโลกใบนี้ก็ไม่มีเรื่องที่เราทำได้ดีด้วย 그 잘하는 거 가지고 구원받을 수 있는 거 아니고 เพราะอะไรเพราะว่าการทำได้ดีของเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปสู่ความรอด 그 잘하는 거 가지고 하나님의 축복을 누리는 것이 아니기 ได้ 때문에 เราไม่ใช่ว่า 그렇습니다. เราทำได้ดีเนี่ยเราจะสามารถชื่นชมในพรของพระเจ้าได้ไม่ใช่แบบนั้น 그래서 바울이 나는 매일 죽노라 한 것처럼 เพราะแบบนี้เหมือนกับเปาโลนะคะที่บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยตายทุกวัน 우리가요 พวกเรา 매일 매 시간 죽을 때 ตอนที่เราตายทุกวันทุกชั่วโมง
우리는 죽은 자가 아니라 산 자로 ใน 나타나는 ตอนนั้น 겁니다. ที่เราตายเราไม่ใช่คนที่ตายต่อไปแต่เรา 결국은 죽고 사는 것이요 ดังนั้นท้ายที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นความตาย 모든 게 하나님께 달려 있는 ทั้งหมด 겁니다. เนี่ยขึ้นอยู่กับพระเจ้า 로마서 11장 36절에 보니까 ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมโลม 만물이 주께로 와서 주와 함께 살다가 주께로 돌아가는 것. ก็ได้บอกเอาไว้นะคะว่าสรรพสิ่งเนี่ยมาโดยพระองค์นะคะอยู่เพื่อพระองค์และจะกลับไปหาพระองค์ 그게 인간의 시작이요, 끝이요, อัน 영원입니다. นี้แหละคือจุดเริ่มต้นของมนุษย์นะคะเป็นจุดจบ 역대상 29장 10절에서 14절 보니까 แต่ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมของ 우리를 พง 높 ศาวดาร 우리를 높이고 낮추는 거 หนึ่งพงศาวดารบทที่29นะคะข้อ10 이게 전부 하나님 손에 있는 거예요. การที่ยกเราขึ้นสูงทำให้เราต่ำลง 아까 우리 장로님 기도하셨어요. เมื่อสักครู่นี้นะคะผู้ปกครองได้อธิษฐานไป 우리를 그대로 두지 말게 해달라. ก็อธิษฐานขอพระเจ้าว่าขอพระเจ้าอย่าที่จะปล่อยเราให้อยู่แบบนั้น 맞습니다. ถูกต้อง 우리를 그대로 두었다면 เพราะถ้าเกิดว่าพระเจ้าปล่อยเราหรือละทิ้งเราไว้แบบนั้น 그 그대로 둔 상태는요 ถ้าปล่อยเราไปตามสภาพนั้น 지옥 가야 되는 상태고 지옥의 배경을 갖고 살아야 되는 นั่น 거예요. คือสภาพที่เราต้องตกนรกและเป็นสภาพที่เราดำเนินชีวิตในโลกใบนี้แบบมีภูมิหลังเป็นนรก 근데 하나님은 우리를 그대로 두지 아니하시고 แต่พระเจ้านะคะไม่ได้ปล่อยเราหรือละทิ้งให้เราอยู่แบบนั้น 그 중에 우리를 선택하고 부르셔서 ท่ามกลางผู้คนแบบนั้นพระเจ้าทรงเรียกเราและเลือก 이제는 우리를 선택하고 부르신 정도가 และ 아니라 ตอนเนี้ยพระเจ้าไม่ได้แค่เรียกแล้วก็เลือกเราเท่านั้น 하나님의 진정한 뜻은 แต่ 뭡니까? อะไรคือนั้นพระทัยแท้จริงของพระเจ้า 우리를 높이시게 되는 ก็ 겁니다. เพื่อที่จะยกเราขึ้นนั่นเอง 하나님이 우리를 높이셔야 하나님이 같이 높음을 พระ 받으시니까 เจ้าต้องยกเราขึ้นพระองค์ถึงได้รับการยกย่องเช่นกัน 원래는 그대로 두면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าปล่อยให้เราอยู่ในที่ดั้งเดิมของเรา 재앙 가운데 살 수밖에 없는 우리를 พวกเราเนี่ยที่จะต้องดำเนินชีวิตอยู่ในความพินาศ 부르시는 정도가 아니라 พระเจ้ามาพระองค์ไม่ได้แค่เรียกเราเท่านั้น 우리를 높이시게 되는 แต่พระ 거예요. องค์มาเพื่อยกเราขึ้นมา 우리가 그걸 믿고 แต่เราเชื่อเรื่องนี้ 내가 사는 것도 죽는 것도 ไม่ว่าจะเป็นการมีชีวิตอยู่หรือการตาย 다 하나님께 달려 있다 고백할 때 그 ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพระเจ้าเมื่อเราสารภาพออกมาแบบนี้ 고백 때문에 하나님은 우리를 높이시는 거예요. เพราะการสารภาพนั่นแหละพระเจ้าจะยกเราขึ้น 그래서 간단합니다. งั้นมันเรียกง่ายมาก 천국과 지옥이 뭐가 천국이고 뭐가 지옥이냐? สวรรค์นรกอะไรคือสวรรค์อะไรคือนรก 하나님이 그대로 두면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าปล่อยไว้แบบนั้น 지옥이 되는 นั่น 겁니다. ก็จะเป็นนรก 우리를 높이시면 แต่ถ้าเกิดพระเจ้ายกเราขึ้น 그게 천국입니다. นั่นคือสวรรค์ 천국과 지옥은 สวรรค์กับนรก 죽어서 가는 것이 아니라 이 땅에서 먼저 그걸 체험하는 거예요. มันไม่ใช่ว่าเราตายไปก่อนเพื่อนตายแต่ให้เรามีประสบการณ์ 이 죽은 자와 산 자의 주가 되시는 ฉะนั้นต่อมาองค์พระเป็นเจ้าของคนเป็นนัก 이 주의 자격이 있습니다. ผู้มีคุณสมบัติของความเป็นองค์พระเป็นเจ้า 우리한테는요, 이 주가 필요한 거예요. ในเราเนี่ยเราจะเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้นี้แหละ 그 주는 아무나 되는 것이 แล้ว 아니에요. การเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้นี้ไม่ใช่ว่าใครจะมาเป็นก็ได้ 죽었다 살아나셔야 돼요. แต่ต้องเป็นผู้ที่ตายแล้วเป็นขึ้นมาจากความตาย 이 땅에 죽었다 살아나신 분이 누가 ในโลก 있습니까? ใบนี้มีใครคะที่ตายแล้วเป็นขึ้นมาจากความตาย 반드시 십자가의 죽음만이 แล้วการตายเนี่ยต้องตายตรงนั้นจริง 죄 없고 흠 없으신 그 분만이 주의 자격이 되는 ๆ 겁니다. ต้องมีเพียงแค่ผู้ที่ปราศจากความบาปตำหนิเท่านั้นที่ตายบนไม้กางเขนพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถเป็นองค์พระเจ้าได้ 당연히 그분은 부활하셔야 되고 และแน่นอนว่าพระองค์ผู้นี้ต้องเป็นขึ้นมาจากความตายด้วย 그분은 영원하셔야 돼요. และพระองค์ผู้นี้ต้องอยู่ไปจนถึงนิรันดร์ 그래야 우리가 그분이 우리의 주가 되고 เพราะแบบนี้นะคะพระองค์ผู้นี้ถึงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 우리도 우리의 주되는 그분을 따라가야 우리도 똑같은 삶이 주어지는 และเรา 겁니다. จะต้องติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราผู้นี้แหละ 이분이요 และผู้นี้ 우리에게요 พระองค์ผู้นี้นะคะสำหรับเราแล้ว 주라는 증거로 성령을 보내주시는 거예요. โดยหลักฐานพยานนะคะพระองค์ได้ทรงประทานผู้อย่างบริสุทธิ์ 이 성령이 어떤 ผู้ 성령입니까? อย่างบริสุทธิ์ผู้นี้เป็นแบบไหนคะ 보혜사 พระ 성령이에요. องค์เป็นพระผู้อย่างบริสุทธิ์เป็นพระผู้ช่วย 우리의 과거, 현재, 미래 문제를 완전히 해결해 주신 그 그리스도와 똑같은 일을 보증하시면서 우리와 함께 하시는 พระอง 분이에요. ค์ทรงอยู่ร่วมกับเราและรับรองเราและทำการงานเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงทำคือแก้ไขปัญหา 근데 이 성령은요 และพระผู้อย่างบริสุทธิ์ผู้นี้ 반드시 그리스도의 영광이 먼저 옵니다. จะต้อง
그리스도의 영광이 뭐냐? ฉะนั้นการที่พระเยซูได้รับเกียรติ 하나님이 말씀하신 그대로 ก็คือการที่พระองค์เนี่ย 십자가에서 죽으시고 부활하시는 สิ้น 거예요. พระชนม์บนไม้กางเขนนะคะแล้วก็เป็นผู้มาจากความตาย 요한복음 7장 39절에 ถ้า 보면요. เราดูนะคะในพระธรรมยอห์นในบทที่ 성, 성령은 그리스도께서 영광을 받기까지 기다리시는 ข้อ 거예요. ที่39นะคะก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยรอคอยจนถึงพระเยซูคริสต์เนี่ยจะได้รับพระเกียรติ 그래서 그리스도께서 영광을 받으신 후에 แล้วหลังจากที่พระเยซูคริสต์รับพระเกียรติแล้ว 그 사실을 믿는 자와 성령으로 함께 하시는 거예요. ผู้คนที่เชื่อในเรื่องนี้นะคะผู้ที่เชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ร่วมกัน 여러분들 이 부분이 굉장히 중요한 แต่ 겁니다. ในส่วนนี้สำคัญมากที่สุดเลยนะคะ 다른 종교가 흉내낼 수 없고 เพราะอะไรเพราะว่าศาสนาอื่นไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ 다른 종교가 따라올 수 없는 แล้วมัน 거예요. ก็เป็นเรื่องที่ศาสนาอื่นตามไม่ได้ 성부, 성자, 성령 นั่นก็คือเรื่องของพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 유일하게 우리 기독교에서만 얘기할 수 있는 부분입니다. เนี่ยเท่านั้นที่สามารถพูดออกมาได้แบบ 하나님의 영이신 성령은요. พระวิญญาณของพระเจ้านะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ 절대 그리스도의 영광을 알지 못하는 자와 함께 할 수가 없어요. พระองค์ไม่มีทางที่จะอยู่กับคนที่ไม่รู้จักพระเกียรติ 이게 우리가 갖고 있는 비밀 중에 비밀이요. อันนี้ก็คือความล้ำลึกนะคะ 능력 중에 แล้วก็ 능력입니다. เป็นคุณภาพที่ซ้อนในคุณภาพ 하나님이 우리에게 이것을 주신 พระ 거예요. องค์ประทานเรื่องนี้ให้กับพวกเรา 그리스도를 통해서만 깨달을 수 있는 성삼일체 하나님의 비밀을 주신 พระองค์ 거예요. ประทานความล้ำลึกของพระเจ้าสิทธิภาพที่ทำให้เรารู้ได้ 이게 믿어질 때요. ตอนที่เราเชื่อเรื่องนี้ 뭐가 믿어지느냐? เราจะเชื่อในอะไร 그리스도의 재림의 심판이 믿어지는 เราจะเชื่อ 겁니다. ในการพิพากษาและการเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 여러분들 한 번도 우리가 2000년 전에 우리를 위해서 죽으신 그 그리스도를 어떻게 믿을 수 เรา 있습니까? จะสามารถเชื่อพระเยซูคริสต์ได้ยังไงครับพระองค์ทรงแตกตายเพื่อเราเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว 또 그 그리스도가 다시 심판주로 재림주로 오신다는 이 사실을 여러분들이 뭘로 어떻게 믿을 수 และ 있습니까? เราจะเชื่อพระองค์เนี่ยว่าพระองค์ผู้นี้จะเสด็จมาอีกครั้งเป็นครั้งที่สองและจะมาเป็น 그래서 우리에게는요 성경이 필요하고 역사가 필요한 เพราะ 겁니다. แบบนี้นะคะพระคัมภีร์จำเป็นกับเรามากๆและคน 여인의 후손입니다. นี่คือเรื่องราวของพงศ์พันธ์ของหญิง 여인의 후손, พงศ์พันธ์ของหญิง 사단의 머리를 깨뜨리신 여인의 후손. เป็นพงศ์พันธ์ของหญิงที่ทำลายหัวของมารซาตานนี่แหละ 그 여인의 후손이 마귀의 일을 멸하신 ก็ 그리스도입니다. คือพระคริสต์นั่นเองที่เสด็จมาเพื่อทำลายกิจการของมาร 희생제사, แล้วต่อมาพระองค์ทรงเป็นเครื่องสัตวบูชาที่สมัครพระองค์เอง 흠 없어야 되고 피 흘려야 되는 พระองค์ต้องหลั่งโลหิตแล้วก็ปราศจากตำหนิหรือมลทิน 매번 죄를 지을 때마다 동물을 갖고 가서 드릴 수밖에 없는 그 제사. บรรดาผู้คนนะคะเหล่าสาวกที่จะต้องดำเนินชีวิตโดยการที่เอาสัตว์ที่ไร้มลทินเนี่ยเพื่อไปแก้ไขปัญหาความบาป 그것을 한 번에 영원히 완전히 해결하신 그리스도. แต่พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่แก้ไขปัญหาเรื่องนี้แค่ครั้งเดียว 처녀가 잉태하여 아이를 낳으리니 เราต้องไปจนถึงนิรันดร์แล้วต่อมา 그 이름을 임마누엘이라 하리라. นี่แหละหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และเราจะเรียกนามของ 우린 전부 아담의 후손으로 태어났는데 พวกเราทุกคนนะคะเกิดมาโดยเป็นพงศ์พันธ์ 성령의 역사로 태어나신 유일한 분이셔야 돼요. แต่พระองค์เนี่ยต้องเป็นผู้เดียวที่เป็น 그분이 우리와 함께 하시는 แล้ว 겁니다. ผู้นี้แหละพระองค์ทรงอยู่ร่วมกับเรา 그러니까 우리한테는 엄청난 신분을 주셨는데 คือพระองค์ได้ประทานสิทธิอำนาจนะคะได้ประทาน 문제는 우리가 그 신분을 누리지 못하는 แต่ปัญหา 거예요. คือว่าเราไม่สามารถชื่นชมยินดีในสถานภาพนั้นได้ 그 신분은 변함이 없는데 ทั้งที่สถานภาพนั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลง 우리는 그 신분에 따른 건세를 แต่ว่าในเรื่องของสิทธิอำนาจที่ต่างมาจากสารภาพ 누렸다 못 누렸다 누렸다 못 누렸다 하는 เรา 겁니다. อยู่ในสภาพที่ชื่นชมยินดีได้บ้างไม่ได้บ้าง 이분만이 그리스도가 되는 거예요. จริงๆมีเพียงแค่ผู้นี้ผู้เดียวเท่านั้นนะคะที่เป็น 지금도 살아계셔서 เพราะว่าตอนเนี้ยพระองค์ก็ยังคงพระชนอยู่ 하나님의 아들이 되시는 그리스도. และเป็นพระคริสต์ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้า 이것을 믿는 자가 ผู้ที่เชื่อเรื่องนี้ 죽었다? 그건 죽은 자가 아니죠. ตายไปนั่นก็ไม่ใช่คนตาย 이것을 믿는 자가 산 것이 เพราะอะไรเพราะการที่เราเชื่อในเรื่องนี้ 진짜로 산 거라는 แล้ว 겁니다. ก็มีชีวิตอยู่เป็นคนที่เป็นคนเป็นนั่นแหละคือการเป็น 그래서 저와 여러분들이요 เพราะแบบนี้นะคะพวกเราทุกคน 결론에서 좀 확인을 하면요 ขอให้เรา
오늘 본문의 내용이 먹고 마시는 거에 대한 내용이에요. ก็คือเป็นเรื่องราวเพราะฉะนั้นหลักที่เราได้อ่านไปในวันนี้นะคะ 저와 여러분들이 육신적으로 ทางฝ่ายเนื้อหนังของเราที่เปิด 먹고 마시는 것도 เรื่อง 중요합니다. ของการกินการดื่มของเราเนี่ยก็สำคัญ 우리가 먹지 않으면 ถ้าเราไม่กิน 마시지 않으면요. ไม่ดื่ม 저와 여러분들이 물을 40일 동안 안 마시면 ถ้าเกิดว่าเราไม่ดื่มน้ำในตลอด40 วัน 죽습니다. ตายนะคะ 저와 여러분들이 며칠 동안 밥을 안 먹으면 แล้วถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้กินข้าวหรืออดข้าวเนี่ย 도둑질하러 갑니다. เราจะกลายเป็นขโมยแน่นอน 그게 어쩔 수 없는 우리의 육신의 อัน 한계예요. นี้มันก็คือข้อจำกัดนะคะทางกายภาพ 근데 예수님이 แต่พระเยซู 마귀한테 시험을 받을 때 ตอนที่พระองค์นั้นถูกทดลองโดยมาร 이 떡을 이 돌을 떡으로 만들려 มา 그러니까 ล่อลวงพวกว่าเนี่ยให้เปลี่ยนเลยให้เปลี่ยนเนี่ยก้อนหิน 우리가 떡으로만 살 것이 아니요 하나님의 말씀으로 살아야 되지 않느냐. พระเยซูก็เลยบอกว่าเนี่ยเราจะดำเนินชีวิตด้วยอาหารอย่างเดียวไม่ได้แต่เราต้องดำเนินชีวิต 그럼 예수님이 떡이 중요하지 않다 이렇게 말씀하신 게 ซึ่ง 아니에요. พระเยซูที่บอกแบบนี้ไม่ได้กำลังบอกเราว่าไออาหารของเราเนี่ยมันไม่สำคัญ 우리가 육신을 가졌기 때문에 แต่เพราะว่าเรามีกายภาพเนื้อหนัง 예수님도 이 땅에 육신을 갖고 오셨기 พระ 때문에 เยซูคริสต์เองเช่นกันพระองค์ทรงถือครองสภาพ 떡도 ใน 중요하지만 เรื่องของอาหารก็สำคัญ 그 육신도 중요하지만 하물며 เนื้อหนังเนี่ยก็สำคัญแต่ว่า 하나님의 말씀 พระวจนะของพระเจ้า 우리의 영을 살리는 이 말씀이 더 중요하다는 말씀하신 거예요. ที่ก่อพูดจิตวิญญาณของเราเนี่ยสำคัญมากกว่านี่คือสิ่งที่พระเยซูกำลังจะบอกกับเรา 그래서 하나님의 말씀 ฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้า 하나님의 말씀이 있는 자가 산자입니다. ผู้ที่มีพระวจนะคำของพระเจ้าคือผู้ที่มีชีวิตอยู่เป็นคน 하나님의 말씀을 놓친 자가 죽은 คน 자예요. ที่สูญเสียพระวจนะของพระเจ้าคือคนตาย 그래서 저와 여러분들이요 ฉะนั้นพวกเราทุกคน 이 하나님 앞에서 ต่อหน้าพระเจ้า 우리 자신의 믿음이 중요한 ควา 거예요. มเชื่อของเราต่อหน้าพระเจ้าคือสิ่งที่สำคัญ 우리는 창세기 3장을 통해서요 ผ่านทางปฐมกาลบทที่ 3พวกเรา 내 중심 하니까 มีศูนย์กลางที่ตัวเองแล้วก็มีศูนย์กลางที่ตัวเอง 우리는 나 중심된 생활이 เราก็เลยใช้ชีวิตโดยทั้งหมดเนี่ย 잘못된 거죠. นั่นคือสิ่งที่ผิด 그러나 이 나는요 ตัวเราเนี่ย 우리가 창세기 3장에 불신앙 가운데 있는 나냐 เราจะเป็นใครเราจะเป็นตัวเองที่อยู่ในปฐมกาลบทที่ 3ที่อยู่ในความไม่เชื่อไหม 같은 난데 เราจะเป็นตัวเราเนี่ยแหละเป็นเราเหมือนกัน 창세기 15장 여인의 후손의 그 비밀 속에 있는 나냐 แต่เราจะไปอยู่ในปฐมกาลบทที่ 3ข้อที่ 여러분 내가 중요한 15 겁니다. ตัวเราเนี่ยแหละสำคัญ 그럼 어떤 나냐는 것만 다른 거지. แต่มันต่างกันแค่ว่าเราจะเป็นเราที่ตรงไหน 그래서 창세기 3장에 불신앙 가운데 있는 나는 죽고 เราที่อยู่ในปฐมกาลบทที่ 창세기 3장 15절 여인의 후손 그리스도를 통해서 우리가 다시 살아난 자가 돼야 3แต่ว่าเราต้องเป็นเนี่ยเราที่อยู่ในปฐมกาลบทที่ 그 믿음이 3แล้วถ้าเรามีความเชื่อนี้ 나를 살리고 จะกอบกู้ตัวเรา 그 믿음 가진 자를 통해서 하나님은 하나님의 일을 하시는 แล้ว 거예요. ผ่านทางผู้ที่มีความเชื่อเนี่ยพระเจ้าจะทำการงานของพวกเขา 같은 나지만 다르다는 겁니다. ตัวเราเหมือนกันนะคะแต่ 내가 창세기 3장에 있을 때와 내가 창세기 3장 15절 가운데 있을 때 เราที่อยู่ในปฐมกาลบทที่ 3กับเราตอนที่อยู่ใน 나는요 달라요. เราเนี่ยต่างกัน 그래서 우리가 이 사실을 믿을 때 เวลาที่เราเชื่อในความจริงนี้ 이거를 우리 하나님은 의로 여기시는 พ 거예요. ระเจ้าบอกว่าเนี่ยเราจะกลายเป็นคนชอบธรรม 이 땅에 의가 있습니까? ในโลกนี้มีความชอบธรรม 의인은 없나니 하나도 없다 แต่ 그랬습니다. พระคัมภีร์บอกเราว่าไม่มีเลยไม่มีคนชอบธรรม 진정한 의가 뭐냐? แล้วความชอบธรรมที่แท้จริงคืออะไร 그리스도를 믿는 의만이 มีเพียงแค่ความชอบธรรมที่เชื่อในพระเยซู 의입니다. ที่เป็นความชอบธรรมที่แท้จริง 그건 다르게 얘기하면 그리스도가 없는 자는 의가 없는 พูด 거예요. ไปอีกทีนึงนะคนที่ไม่มีพระคริสต์ก็คือคนที่ไม่มีความชอบธรรม 그래서 우리가 이 사실을 알기 때문에 และเพราะว่าเราเนี่ยรู้จักความจริงนี้แล้ว 정죄할 일이 있어도 정죄하지 않고 ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่จะต้องทำบาปนะคะเพราะว่า 우리가 분열되지 말아야 되는 이유가 뭐냐? และเหตุผลนะคะที่เราอย่าแบบทำการแบ่งแยก 다시 말해서 우리가 하나 돼야 되는 이유가 뭐냐? หรือพูดใหม่อีกทีนึงเหตุผลที่เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน 우리가 정죄할 때, หรือว่าตอนที่เราทำบาป 우리가 분열될 때 ตอนที่เราแบ่งแยก 사단이 좋아하는 일이기 때문에 ตอนนั้น 그렇습니다. งานแบบเนี้ยคืองานที่สำคัญ 우리는 결코 사단이 좋아하는 걸 할 수가 하면 안 และ 되잖아요. เรานะคะท้ายที่สุดแล้วเราจะไปทำงานที่สำคัญ 근데 우린 또 날마다 쏟지 แต่ 않습니까? ว่า
그래서 우리가요 นั้นเรา 그리스도가 필요한 거예요. เรา 날마다 เนี่ยต้องมีพระเยซูคริสต์ในทุกๆวัน 날마다 그리스도께로 돌아가는 겁니다. ทุกๆวันของเราจะต้องกลับมาหาพระคริสต์ 돌아갈 그리스도가 있다는 게 얼마나 แต่ที่ 복입니까? เรามีพระเยซูคริสต์ให้กลับไปหาเนี่ยมันคือพระพรที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะ 그래서요 เพราะแบบนี้ 우리는 사실은 멸망받을 존재였어요. แท้จริงแล้วเนี่ยตัวตนของเรา 저주받고 ถูกสาปแช่ง 심판받을 ตัว 존재였습니다. ตนที่ต้องถูกพิพากษา 근데 그 멸망에서 우리를 แต่ในท่ามกลางความพินาศ 영생 얻은 자로 พระเจ้าได้ให้เรากลับมาเป็นผู้ที่ได้รับชีวิต 그대로 두면 저주 가운데 빠질 수밖에 없는 우리를 ถ้าพระเจ้าปล่อยเราไปแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในคำสาปแช่งแบบนี้ 축복의 자리로 인도해 주시고 พระเจ้าได้นำเรามาอยู่ในที่ที่มีพระพร 심판받을 우리를 구원해 주신 거예요. ที่จะต้องถูกพิพากษาเขากลับมาให้ความรอดกับเรา 중요한 것이 และ 뭐냐? สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร 이 사실은요 ความจริงนี้ 하나님이 누구나에게 주신 거예요. พระเจ้าประทานให้กับทุกคน 그 얘기는 หมายความว่าอย่างไร 하나님은 우리에게 หมายความว่า 보통으로 주신 พระ 겁니다. เจ้าให้กับเราเป็นเรื่องปกติ 누구나 믿을 수 있도록 보통의 믿음으로 주신 แล้ว 거예요. ความเชื่อที่เป็นปกติให้กับเราเพื่อให้ทุกคนเชื่อได้ 보통 사람에게 주신 거예요. เป็นพระเจ้าที่ให้กับคนปกติทั่วไป 이런 삶을 살도록 보통의 삶을 살도록 주신 เพื่อ 거예요. ที่จะให้เขาเนี่ยไปใช้ชีวิตอย่างปกติทั่วไป 근데 사실은 แต่ในความเป็นจริง 실제는 그렇지 않지 ในความ 않습니까? เป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นถูกไหม 하나님이 이걸 누구 어떤 특별한 사람에게 특별한 믿음을 통해서 갖게 พระ 하셨습니까? เจ้าได้ประทานเรื่องนี้ให้กับคนที่พิเศษคนที่มีความเชื่อที่พิเศษอย่างนี้หรือเปล่า 누구나 ทุกคนเลย 아무나 ไม่ว่าใคร 할 수 있도록 했는데 จริงๆพระเจ้าปล่อยให้กับทุกคนน่ะทำได้และอยู่แบบนี้ได้ 이 보통의 사실을 믿지 않는 사람들이 너무 แต่ 많으니까 เพราะมันมีคนนะคะที่ไม่ได้เชื่อความจริงว่ามันเป็นปกติ 지금은 특별한 것이 된 มัน 겁니다. ก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องพิเศษ 우리는요 이 일의 증인이 돼야 และ 돼요. เรานะคะจะต้องเป็นพยานในเรื่องนี้ 우리가 이 사실을 믿은 거는요 การที่เราเชื่อความจริงนี้ 이 사실은 전부 은혜입니다. ทั้งหมดที่เป็นก็ 우리가 뭘 믿는 거냐? 이 사실이 전부 은혜라는 사실을 믿는 เรา 거예요. เชื่ออะไรเชื่อว่าความจริงทั้งหมดเนี่ยคือพระคุณ 이거는 모든 사람이 믿는 보통의 믿음이 돼야 되고 มันจะต้องเป็นความเชื่อนะคะทั่วไปของทุกคนเป็นความเชื่อปกติของคนทั่วไป 배우지 못하고 힘없는 보통 사람도 믿어야 되는 แม้ 내용이에요. แต่คนที่ไม่มีกำลังนะคนที่ไม่ได้รับการศึกษาอะไร 우리의 삶이 당연히 이 안에 있어야 พวก 됩니다. นั้นชีวิตเราเองก็เหมือนกันต้องอยู่ในนี้นะคะคือเรื่องที่ 그렇지 못한 이유 때문에 แต่เพราะ 하나님이 우리를 부르신 거야. มีเหตุผลนะคะที่พวกคนไม่เป็นแบบนั้น 이 일의 증인이 되는 เพื่อ 겁니다. ให้พวกเราเนี่ยเป็นพยานของเรื่องนี้ 우리가 특별한 거에 대한 증인이 되는 것이 เรา 아니라 ไม่ได้กำลังเป็นพยานในเรื่องที่พิเศษนะคะ 너무나 보통적인 거 แต่มันเป็นเรื่องที่ปกติทั่วไปมาก 누구나 할 수 있는 일에 증인이 되는 ๆเป็น 거예요. เรื่องที่ใครก็สามารถทำได้นี่แหละ 사람이요 ผู้คนนะคะ 이 죽음에 대해서 이해를 해야 모든 것이 이해가 ถ้า 돼요. เขาเข้าใจเรื่องของความตายนะคะเมื่อเข้าใจความตาย 우리가 이 땅에 모든 것을 다 가졌어도 เราเนี่ยถึงแม้เราจะมีทุกอย่างสิ้นทั้งโลก 죽으면 모든 걸 다 내려놔야 되는 겁니다. ถ้าเราตายเนี่ยหมายความว่าทุกอย่างที่เรามีเราก็ต้อง 여러분 공중에 나는 새가요 แม้แต่นกนะคะที่บินอยู่บนท้องฟ้า 공중을 날면서 살 때에는 นกนะคะตอนที่มันบินอยู่บนท้องฟ้าตอนที่มัน 이 기어가는 개미도 먹을 수가 เรา 있습니다. ได้สามารถกินมดนะคะที่แบบว่าอยู่เนี่ยตามทางได้ 근데 그 새가 죽으면요 แต่ถ้าเกิดว่านกอะมันตาย 죽은 새가 날지 못하잖아요. นกที่ตายแต่มันบินไม่ได้แล้ว 그럼 땅에 떨어질 거 มันก็ 아닙니까? ต้องตกลงมาที่ดิน 새가 살아있을 때는 기어가는 개미를 먹지만 ตอนที่นกเนี่ยมันมีชีวิตมันอาจจะจับมดเนี่ยที่แบบว่าเดินอยู่ตามทางเนี่ยกิน 새가 죽으면 แต่ถ้าเกิดว่านกตาย 그 개미가 새를 먹어요. มดนั่นแหละก็จะกิน 그게 죽음입니다. นั่นแหละคือความตาย 저와 여러분들이 살아있을 때는 뭐 힘이 있는 것 นะ 같지만 ตอนที่เรามีชีวิตอยู่แบบอยู่เนี่ยดูโอ้มีกำลัง 죽으면 우리 힘으로 할 수 있는 게 아무것도 ต 없어요. ายไปแล้วนะคะมันไม่มีสักเรื่องเดียวเลยที่กำลังของเรา 그래서 우리가 이 말씀을 들을 때 เพราะแบบนี้ทุกครั้งเลยที่เราฟังเพราะฉะนั้น 들려줘야 되는 거예요. เราถึงต้องได้ยินนะคะในสิ่งที่พระเจ้าพูด 이 말씀을 통해서 보여질 것이 보여져야 돼요. เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ขอให้เรามองเห็นในสิ่งที่เราควรจะ
그러면서 그템 내가 해야 될 것이 뭐인지 해야 될 것이 깨달아져야 돼요. ตอนนั้นหนูจะรู้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะทำ 여러분들 우리가 건강하려면 걸어야 됩니다. ถ้าเราต้องการที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะเราต้องมีการเดิน 걷지 않으면요 เพราะถ้าเราไม่เดิน 아파요. มันก็ 몸이 이상이 와요. คือร่างกายเราก็จะเริ่มผิดปกติ 근데 중요한 건 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร 몸이 이상이 오면 아프면 ถ้าเกิดว่าร่างกายเรามีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วเราเริ่มป่วย 걷지 못해요. เราก็รู้สึกเดินไม่ได้ต่อไปเดินไม่ได้ 걷지 않아서 아픈 건데 เพราะไม่เดินก็เลยป่วยก็เลยเจ็บ 나중에 아파가지고 แต่ภายหลังเนี่ยพอเจ็บจริงๆแล้วเนี่ย 이제 아파서 못 걷는다. ก็จะบอกว่าเนี่ยเพราะมันเจ็บเดินไม่ได้ 그건 깨닫지 못한 거거든요. ถ้ายังพูดแบบนี้แสดงว่าตระหนักไม่ได้ 우리가요 งั้นพวกเราทุกคน 아파서 못 걷기 전에 ก่อนที่เราจะไปเจ็บแล้วเดินไม่ได้ 건강할 때 걷는 거예요. ในตอนที่เรายังมีสุขภาพแข็งแรงให้เราถึง 그럼 아프지 แต่ 않거든요. ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะไม่เจ็บ 나중에 때가 돼서 จะไม่ป่วยแล้วในอนาคตเนี่ยต้องถึงเวลา 하나님 앞에 가는 거는 당연한 การ 거지만 ที่เราจะต้องใกล้เข้าไปอยู่กับพระเจ้าเป็นหาพระเจ้า 살아있는데 아파서 걷지 못한다. แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยยังดำเนินชีวิตอยู่ทั่วไปเนี่ยแต่ว่าก็เจ็บป่วยถึงขั้นเดินไม่ได้ 아파서 걷지 못하는 것이 아니라 มันไม่ใช่ว่าป่วยก็เลยเดินไม่ได้ไม่ใช่ 걸을 수 있을 때 걷지 않아서 아픈 거예요. แต่ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตอนที่เดินได้ไม่ยอมเดินมันก็เลยป่วย 우리가요 แต่พว 말씀이 กเรานะคะ 그래서 말씀이 들어야 될 말씀을 들을 때 เวลาที่เราฟังเพราะฉะนั้นที่เราควรจะฟังในตอนนั้น 우리가 힘이 되는 เราจะ 거거든요. มีกำลัง 그 힘 갖고 우리가 사는 เรา 겁니다. ให้เราเอากำลังนี่แหละไปดำเนินชีวิต 그 힘 갖고 우리가 แต่เมื่อเราเอากำลังนี้ไปดำเนินชีวิต 우리에게 주신 사명을 감당하는 เรา 거예요. ก็จะสามารถรับผิดชอบนะคะในหน้าที่ที่พระเจ้ามอบให้กับเราได้ 하나님이 하실 일을 งานที่พระเจ้าจะท 우리에게 먼저 ำพระเจ้า 할 수 있도록 하시고 우리에게 하게 하시지 ได้ทำเนี่ยให้เราที่จะสามารถทำงานกับพระเจ้าได้ก่อนแล้วพระเจ้าถึงทำ 우리가 할 수 없는 일을 하게 하시면 그 하나님이 될 수가 ถ้า 없지요. สมมติพระเจ้าให้เราทำในงานที่เราเองก็ทำไม่ได้ 하나님은 우리로 하여금 할 수 있도록 하시고 งานพระเจ้าเนี่ยจะทำให้เราทำงานกับพระเจ้าได้ก่อน 하게끔 하시는 แล้วพ 겁니다. ระเจ้าก็ทำการงานของพระเจ้า 그게 믿어지셔야 เรา 돼요. ต้องเชื่อเรื่องนี้นะ 그래서 우리는 이 치치사가 ฉะนั้นในเรื่องของเจตสิก 해도 되고 안 해도 되는 것이 ไม่ 아니라 ใช่สิ่งที่ว่าเราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ 우리가 할 수 있기에 하나님이 우리에게 사명을 주신 거예요. เมื่อพระเจ้านะคะได้ประทานหน้าที่นี้ให้กับเราเพราะเราสามารถทำได้ 그게 저와 여러분들이 이 태국에서 사는 동안 นั้นพวกเราตลอดระยะเวลาที่เรา 태국에서는 최고의 축복을 받은 ก็ 겁니다. ขอให้เรารู้นะคะว่าได้พระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย 왜냐? 이 714가 있어야 237이 เพ 되거든요. ราะอะไรเพราะมันต้องมี774นะคะ237 반대로 얘기하면 หรือถ้าพูดกลับกัน 237을 약속하시고 우리에게 774를 พระ 주셨거든요. เจ้าสัญญาเรื่อง237ให้กับเราพระเจ้าถึงมอบ774 그게 저와 여러분들이 받은 축복이에요. นั่นคือพระพรที่พวกเราทุกคนได้รับ 우리는 단지 이 사실을 แต่เราเนี่ยแค่ในเรื่องของความจริงนี้ 언약으로 믿음으로 เราแค่ต้องเชื่อโดยทั้งสัญญา 붙잡고 ให้ยึดแล้วก็เชื่อ 방향만 맞추는 แล้ว 거예요. ก็แค่เอาทิศทางของเราที่ตรงกับเรื่องนี้ก็พอแล้ว 보통의 믿음을 가지고 โดยมีความเชื่อเนี่ยทั่วไปเนี่ยเชื่อความเชื่อ 보통 사람의 삶으로 ใช้ชีวิตกับคนปกติทั่วไป 그래서 그 일의 증인이 되는 และ 겁니다. เป็นสิ่งนั้นเป็นเรื่องนี้ 보통으로 이해가 되어져야 เราต้องเข้าใจในคำว่าปกติ 죽은 잔지 산 잔지가 이해가 되는 เข้า 거예요. ใจได้ว่าเป็นคนตายหรือคนเป็น 그래서 ดังนั้นพวกเรา 한 주간 저와 여러분들이요 ก็ขอให้พวกเรานะคะตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์ 이 말씀의 증인이 되시기를 เราจะได้กลายเป็นพยานนะคะของพระเจ้านี้ 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. ขอทุกคนนะคะในพระนามของพระเยซูคริสต์ 하나님 감사합니다. ให้ฐานร่วมทานเท่าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ 우리에게 새로운 말씀을 허락해 주시니 감사합니다. พระองค์ที่ทรงประทานพระชนะใหม่ให้กับเรา 이 말씀이 우리의 삶 속에 적용되어지며 성취되어지는 은혜를 허락하여 ขอ 주옵소서. ให้เราต้องคุณที่พระชนะนี้จะถูกนำไปใช้ในชีวิตของเรา 특별한 믿음이 아니라 ไม่ใช่ความเชื่อพิเศษอะไร 하나님이 우리에게 주신 보통의 은혜의 말씀을 가지고 แต่ขอให้เราถือครองพระคุณและก็พระชนะทั่วไป 우리가 먼저 승리하고 เพื่อให้เราที่จะมีชัยชนะก่อน 이 승리의 비밀을 전한 자의 삶이 되게 하여 เราเป็น 주옵소서. ชีวิตที่ถ่ายทอดความล้ำลึกของชัยชนะนี้ออกไป 예수 그리스도 이름으로 เรา 기도드립니다. ถ่ายทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ 아멘.